เจริญธรรมยามค่ำคืนกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะ1 ทุ่มวันนี้อยู่ที่ถ้ำแจ้งนะกลับมาพบปะพูดคุยกันเนาะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยนะวันนี้มีคำถามมาเนาะเริ่มต้นด้วยคำถามเลยแล้วกันเนาะไม่อลมบทนะ ชกเลยนะการผสมผสานระหว่างพุทธศาสนากับความเชื่อท้องถิ่นส่งผลดีและผลเสียต่อแก่นแท้ของพุทธศาสนาอย่างไรบ้างการผสมผสานความเชื่อท้องถิ่นกับแก่นของพุทธศาสนาผลดีเหรอผลดีผลเสียนะผลดีก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งนี้อยู่กับเรามานานแล้วเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเนาะแต่ผลเสียอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นแก่นถ้าเราไม่ได้ศึกษาเจาะลึกนะถ้าเราไม่ได้ศึกษาในการเจาะลึกลงไปในแก่นของศาสนาบางทีสิ่งที่เป็นเปลือกมันก็บังไว้นะวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆก็เป็นสิ่งที่คู่กันมาในท้องถิ่นเรานะเขาก็ดูกลมกลืนดีนะดูกลมกลืนดีแต่ถ้าเราไม่ได้ศึกษาเจาะลึกลงไปให้ถึงแก่นแท้ของศาสนาเราก็อาจจะไม่รู้ว่าศาสนาที่แท้จริงแล้วคืออะไรเป้าหมายของศาสนาคืออะไรเนาะความเชื่อเรื่องฤทธิ์อภิญญาปาฏิหาริย์ต่างๆมีความสำคัญและจำเป็นต่อการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาหรือไม่เพราะเหตุใดอิทธิฤทธิ์อภิญญาปาฏิหาริย์มีความสำคัญจำเป็นต่อการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาหรือไม่นะอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์คนเราหมายเอาพูดถึงเรื่องศรัทธาเนี่ยคือการศรัทธาของคนเราเนี่ยท่านเคยตัดไว้เหมือนกันนะเราเคยศึกษาเจออยู่เหมือนกันท่านเคยตัดไว้เรื่องศรัทธาที่คนจะยังลึกขึ้นมาได้นะอย่างแรกก็คือได้เห็นรูปบางคนเนี่ยศรัทธาเพราะรูปเนี่ยได้เห็นลักษณะ32ประการของมหาบุรุษนะมีความสมบูรณ์มีความสวยงามเห็นแล้วเลื่อมใสก็มีนะยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นนะอันที่สองเลื่อมใสเพราะเสียงนะเป็นยังไงเลื่อมใสเพราะเสียงนี่ก็คือเลื่อมใสเพราะได้ยินได้ฟังเขาชื่นชมคือตามเขาว่าได้ยินได้ฟังสังคมคนนั้นได้ยินได้ฟังก็คล้อยตามนะตามเสียงนะแต่บางคนศรัทธาโดยอาศัยธรรมโดยอาศัยธรรมก็คือการได้เรียนรู้คือได้รู้จักในศีลนะคือจุดหมายของการประพฤติพรหมจรรย์ของพระพุทธเจ้าท่านประพฤติไปเพื่ออะไรนะแตกต่างจากการประพฤติปฏิบัติธรรมจากศาสนาอื่นอย่างไรนะคือจุดมุ่งหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์จุดมุ่งหมายที่เด่นขึ้นมาเนี่ยคือเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะ
เป็นไปเพื่อสงบระงับคลายกำหนัดจากตัณหานะท่านว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่ที่ท่านแสวงหาหนทางพ้นทุกข์เมื่อท่านได้ตรัสรู้แล้วนะจนถึงวาระสุดท้ายของพระชนชีพเนี่ยท่านว่าสรณะที่พึ่งที่เกินจากธรรมที่พระเจ้าตัดไว้เนี่ยไม่มีเลยคือเราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเราได้เรียนรู้ในธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านชี้อย่างเช่นท่านมีความปรารถนาสิ่งใดนะถามพราหมณ์เนี่ยท่านมีความปรารถนาสิ่งใดมีความปรารถนาการกลับเข้าไปอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าปฏิบัติธรรมเพื่อปรารถนาเพื่อให้ได้เพื่อให้มีเพื่อให้เป็นแต่ธรรมะที่พระพุทธเจ้าชี้เนี่ยคือเป็นไปเพื่อทำลายราคะโทสะโมหะก็คือลึกไปจนถึงการเรียนรู้ในการทำลายอาสวะกิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะซึ่งไม่มีในศาสนาอื่นจะมีเฉพาะในศาสนาที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศเอาไว้เท่านั้นนะการเดินทางของศาสนาคือคนที่ได้เรียนรู้ในศาสนาในคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ชัดถึงตัวกิเลสของตัณหาไม่ว่าจะเป็นความโลภนะที่ครอบงำอยู่ในจิตใจไม่ว่าจะเป็นความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธหรือไม่ว่าจะเป็นความเห็นผิดของเราจะถูกขี้คายด้วยการเจริญจิตตภาวนานะในเบื้องต้นแล้วก็จะมีการดำเนินชีวิตไปโดยมีศีลนะมีทานมีศีลมีจิตตภาวนาเพื่อขี้คายนะความยึดมั่นถือมั่นหรือความเห็นผิดนะส่วนเรื่องฤทธิ์เรื่องอภิญญาปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยท่านเคยมีคนเคยลองของฤทธิ์พระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลนะเอาบาตรเนี่ยไปไว้บนไม้นะบนยอดไม้แล้วก็ใครเป็นพระอรหันต์ให้มาหยิบเอาเถิดนะถ้าใครเป็นพระอรหันต์จะเคารพเลื่อมใสนะหลายสำนักไปแต่ไม่มีใครไปเอามีแต่ทำท่าทำทางแล้วก็ไม่มีใครขึ้นไปเอานะมีแต่ทำท่าทางก็จะขึ้นไปเอาเฉยๆแต่ไม่มีใครเหาะได้จริงๆสักคนนะจนไปถึงพระโมคคัลลานะนะกับลูกศิษย์พระโมคคัลลานะนะท่านเอาบาตรลงมาได้นะเมื่อพระพุทธเจ้าทราบพระพุทธเจ้าตำหนินะท่านเป็นห่วงว่าต่อไปคนจะไม่ได้เลื่อมใสในธรรมนะคนจะเลื่อมใสในตัวบุคคลการประพฤติพรหมจรรย์จะประพฤติเพื่อเอาชนะกันเพื่อแข่งดีแข่งเด่นกันไม่ได้เป็นไปโดยธรรมไม่ได้เป็นไปเพื่อทำให้เพิ่มอัตตาเพิ่มความสำคัญเพิ่มความหลงเข้าไปนะท่านว่าท่านปรับอาบัติด้วยนะผู้ที่แสดงฤทธิ์อภิญญาต่างๆเนาะเราคงไม่ตอบในภาษาเราเนาะพระพุทธเจ้าได้ตอบไปแล้วนะพระองค์ทรงเห็นความสำคัญของการประพฤติปฏิบัติธรรมนะถ้าเราเน้นไปที่การมีอิทธิฤทธิ์เราก็จะไปศรัทธาในตัวบุคคลแต่ว่าคนก็เป็นอย่างนั้นเนาะระดับกำลังของอินทรีย์ของคนมันก็เป็นไปตามเรื่องราวนะเป็นเรื่องราวแต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าถ้าเกิดว่าต่อไปคนแข่งกันเรื่องฤทธิ์เนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันกันด้วยความถือตัวด้วยอัตตาด้วยมานะแล้วก็จะเกิดการทะเลาะเบาแว้งกันเองนะเป็นโทษมากกว่าเนาะในฐานะชาวพุทธเราควรแยกแยะระหว่างคำสอนดั้งเดิมของพระพุทธเจ้ากับความเชื่อที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลังอย่างไรคือเราควรรู้จักเป้าหมายเราควรรู้จักเป้าหมายให้ชัด
นะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยออกบวชอย่างไรคือต้องรู้จักเป้าหมายเดิมก่อนนะส่วนเราจะไปตามหาได้นั้นน่ะเราไม่สามารถย้อนอดีตไปได้นะเราได้แต่เรียนรู้นะเราได้แต่เรียนรู้ให้เห็นตามเป้าหมายที่ท่านชี้นะแล้วมันจะค่อยๆปรับความเห็นของเราให้เชื่อมโยงระหว่างเป้าหมายของพระเจ้ากับความเห็นหรือทิฏฐิของเรานะท่านเรียกว่าตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐินั่นเองนะต้องยกกาลามสูตรขึ้นมากาลามสูตรก็คือท่านตัดไว้กับชาวกาลามะนะชาวเมืองกาลามะที่ตัดเรื่องอย่าเพิ่งเชื่อโดยอ้างตำราอย่าเพิ่งเชื่อเพราะหน้าเลื่อมใสอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นที่ยอมรับของมหาชนนะอย่าเพิ่งเชื่อเพราะตรรกะตรงกับตัวเองนะแต่เธอจงรู้ด้วยตนเองเถิดว่าความโลภเมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้วเขาย่อมพูดได้นะให้ผู้คนคล้อยตามเขานะความโกรธเกิดขึ้นกับใครแล้วนะเขาย่อมพูดทำลายประหารกันได้ความหลงเกิดขึ้นแก่ใครแล้วนะเขาย่อมนะวกวนหาทางออกไม่เจอนะเธอจงรู้ด้วยตนเองเถิดท่านว่าอย่างนั้นนะว่าสิ่งที่เราควรรู้จักจริงๆนั่นนะคือกิเลสในใจเรานะถ้าเรามีเป้าหมายเพื่อเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์เนี่ยเราจะไม่สงสัยสิ่งที่เพิ่มเติมมาภายหลังเนี่ยเราจะยังไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะเมื่อเราศึกษาเนี่ยถ้าเราจับหลักได้ว่าถ้าการบวชของเราเนี่ยเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์ถ้าเรามีเป้าหมายชัดอย่างนี้แล้วใช่ไหมสัมมาสังกัปปะก็จะเกิดตามดำริชอบคือเป้าหมายนะเป็นไปเพื่อละเป็นไปเพื่อสละเป็นไปเพื่อคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่นนะแล้วก็จะเห็นทางแห่งทานทางแห่งศีลความเป็นอยู่โดยสันโดษนะทานศีลภาวนาการฝึกจิตใจให้มีกำลังของความตั้งมั่นเพื่อเป็นบาดฐานในการเรียนรู้ความจริงนั่นเองนะถ้าเราไม่มีความตั้งมั่นเราจะไม่สามารถรองรับวิปัสสนาได้นะคือท่านสอนให้เราเห็นความจริงนะหมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไงหมายความว่าเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ควรเรียนรู้ดูก่อนถ้าว่าเป้าหมายตรงกันนะเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์นะมันก็พอจะเข้าใจได้พอจะเรียนรู้ในการเข้าใจได้ว่ามีเป้าหมายเดียวกันแต่ภาษาอาจจะคาดเคลื่อนไปได้นะเพราะมันล่วงการเวลามาเรื่องของภาษาก็อาจจะเกิดการคาดเคลื่อนได้แต่ถ้าเรารู้จักเป้าหมายของการบวชแล้วทีเนี้ยการเรียนรู้ก็จะง่ายขึ้นนะแต่มันมีหลักคือสัมมาทิฏฐิคือใจที่ปราศจากอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลาสามารถเปิดใจในการเรียนรู้ได้และรู้จักจุดมุ่งหมายเดิมแท้ของพระพุทธเจ้าว่าท่านมีจุดมุ่งหมายอย่างไรและเป้าหมายของเรามีจุดมุ่งหมายอย่างไรนะความรู้ก็จะค่อยๆปรับกันได้นะการศึกษามันจะเป็นไปเพื่อความเข้าใจนะเป็นไปเพื่อพ้นทุกข์นั่นเองการเคารพบูชาผู้มีฤทธิเดชเป็นสิ่งสำคัญในพุทธศาสนาจริงหรือไม่ควรปฏิบัติอย่างไรไม่เขวนอกหลักคำสอนผู้มีฤทธิ์เขาจะเก่งกาจแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเขายังเบียดเบียนตัวเองยังเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจยังมีความโลภยังมีความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธยังมีความหลงอยู่เต็มหัวใจอยู่ก็ยังเรียกว่าพระอริยะไม่ได้นะในศาสนานี้ก็คือเรียนรู้เพื่อถอนนะความโลภถอนความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธนะถอนความเห็นผิดนะแก้ความหลงนั่นเอง
นะการผสมผสานระหว่างความเชื่อทำให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเกิดความเข้าใจผิดอะไรคือความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเป้าหมายของการปฏิบัตินะสิ่งที่จะเกื้อกูลในการศึกษาเราก็คือสัมมาทิฏฐินั่นเองนะเดิมทีเราไม่รู้หรอกว่าศาสนาคืออะไรนะเราเองก็เมาในวัยเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเที่ยวเล่นอยู่ก็ต่อเมื่อเราได้เห็นความจริงมันเกิดขึ้นกับตัวเองนะเราเคยนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลนะนอนบรรยากาศเนี่ยมันมีคนหลายคนที่ร้องโอดโอยขอความช่วยเหลือจากหมอช่วยด้วยหมอช่วยด้วยนะตอนกลางวันตอนเช้าเตียงข้างๆเขายังมีญาติมาเยี่ยมกันดีใจหิ้วกระเช้าดอกไม้มาเยี่ยมกันเป็นยังไงสบายดีรอดแล้วว่าอย่างนั้นพอตกตอนเย็นมาหมอปิดม่านแกะแล้วก็เอารถเข็นมาใส่เอาไปใส่ไว้ในห้องเย็นตู้เย็นนะเมื่อเช้าเขายังคุยกับญาติเขาอยู่เลยตอนเย็นหมอต้องพาไปใส่ตู้เย็นซะแล้วเมื่อเราเห็นความตายมันใกล้เราขนาดเนี้ยมันเริ่มรู้สึกว่าเราควรจะแสวงหาอะไรเป็นที่พึ่งเมื่อก่อนเราไม่รู้นี่ว่าร่างกายเรามันเจ็บไข้ได้ป่วยได้นี่เรียกว่าความเมาในวัยเราก็จะไม่ได้สนใจในการเรียนรู้แสวงหาที่พึ่งเลยนะพอเห็นตัวเองในกระจกเมื่อก่อนเราหนุ่มกว่านี้เนี่ยเมื่อก่อนเราสาวกว่านี้นี่มันไม่ได้หยุดแค่สาวมันไม่ได้หยุดแค่ความเป็นน้านะความเป็นพ่อความเป็นแม่ความเป็นน้าความเป็นอาความเป็นลุงความเป็นป้ามันขยับคืบคลานไปจนถึงความเป็นตาความเป็นยายนะจนขยับเข้าไปจนถึงนะความเป็นซากศพก็ต่อเมื่อเราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการบอกให้ยกแขนมันก็ไม่ยกบอกให้ลุกมันก็ไม่ลุกบอกให้ลืมตาก็ไม่ลืมบอกให้หายใจมันก็ไม่หายใจแล้วนะเมื่อเราเห็นชัดว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยเหรอมันต้องได้เกิดขึ้นกับตัวเองก่อนนะเราจะเห็นว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ต่างจากบ้านเช่าหลังหนึ่งนะที่รอวันถูกยึดคืนนะเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าบ้านเรานี่คือที่เราจะหวังพึ่งได้ร่างกายเราเหมือนบ้านแต่ที่แท้เป็นเพียงแค่บ้านเช่าเห็นไหมเมื่อก่อนเข้าใจว่าบ้านเราคือบ้านแต่อยู่บ้านก็ยังรู้สึกมันก็ยังรู้สึกขาดบางสิ่งบางอย่างอยู่พอได้กลับมารู้สึกตัวก็ว่าเอากายนี่แหละเป็นบ้านพอดูดีๆแม้แต่กายก็เป็นเหมือนบ้านเช่าเป็นเพียงแค่เครื่องอาศัยเฉยๆแล้วอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าบ้านที่เราจะหวังพึ่งได้จริงๆสิ่งที่มันแบบกลับเข้ามาถึงจริงๆเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในกายนี้นะหรือเรียกว่าใจที่พอแล้วนะใจที่พอแล้วนี่แหละคือใจที่หายกังวลหายหวาดกลัวหายหวาดระแวงนะใจที่ถึงคำว่าพอแล้วนะมันจะแตกต่างจากใจที่ยังไม่พอนะใจที่ยังไม่พอเหมือนตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็คาดว่าหวังว่าเชื่อว่าได้ทรัพย์มาก็คงจะดีอยู่กับเธอก็คงจะดีแต่งงานกันก็คงจะดีมียศขึ้นก็คงจะดีนะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นก็คงจะดีนะแต่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนทุกตำแหน่งมีทรัพย์ก็ยังมีความกังวลใจอยู่นะเดี๋ยวมีรถก็คงจะดีมีรถก็ยังมีความกังวลใจอยู่ต้องเติมน้ำมันต้องต่อทะเบียนต้องตรวจเช็คยางต้องล้างรถเดี๋ยวรถหายเฉียวถลอกเสื่อมสภาพมีอะไรมันก็จะมีความกังวลใจอยู่เดี๋ยวแต่งงานก็คงจะดีว่าอย่างนั้นแต่งงาน
นะพอได้อยู่ด้วยกันพอได้คบหาสมาคมกันไปสักหน่อยหนึ่งก็เริ่มเฮ้ยอันนี้คืออะไรนะเดี๋ยวมีลูกก็คงจะดีว่าอย่างนั้นพอมีลูกก็หดหู่ใจนะบางคนเนี่ยเศร้ามากนะเหมือนตกนรกเลยนะบางคนเนี่ยลูกบางคนเนี่ยติดยาเสพติดติดการพนันข่มขู่พ่อแม่เห็นไหมปล้นพ่อแม่พ่อกับแม่นี่เหมือนตกนรกเลยนะลูกของใครดีก็ถือว่าเป็นลูกแก้วลูกคำนะเป็นของมีค่าเป็นของเลิศเป็นของประเสริฐพ่อกับแม่เหมือนขึ้นสวรรค์เห็นไหมจากจิตใจเนาะการเรียนรู้ให้เห็นตรงตามความจริงนั่นเองคือเป้าหมายของพุทธศาสนาเนาะลืมคำถาม อ่านอีกรอบ ถามว่าอะไรวะ มาท่านสอนให้เราเห็นความจริงนะขี้คายความให้เราออกจากเพลิงแห่งทุกข์ให้ได้นะเห็นไหมจากที่เราเมาในวัยนะเมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหลงมานานพอเราได้มาเรียนรู้ในการฝึกตัวเองพอสติเริ่มอยู่กับตัวเองได้ดีขึ้นแล้วพอเรามองย้อนกลับไปในชีวิตเรารอดมาได้ไงเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยไม่ต่างจากคนตาบอดที่เดินผ่านริมหน้าผานะรอดมาได้ไงนะใจที่วิตกกังวลใจที่หวาดกลัวที่หวาดระแวงเนี่ยพอมันได้วางพอมันได้ออกจากเพลิงแห่งความโลภไม่ต้องไปยื้อแย่งแข่งขันไม่ต้องไปฆ่าฟันห้ำหั่นต่อสู้อาฆาตพยาบาทผูกโกรธมันขี้คายใจนี่มันเบานะโอ้ธรรมะของพระเจ้าท่านเลิศประเสริฐขนาดนี้เลยเหรอโอ้ยเราเพิ่งรู้ตัวนี่เราหลงทางมานานมากแล้วนะมันเพิ่งรู้ตัวว่าเราเนี่ยหลงทางเราวนอยู่ในการยื้อแย่งแข่งขันเพราะเราไม่เคยรู้จักสมบัติที่ท่านชี้เข้ามาสู่จิตใจนะคือวิปัสสนาคือความเห็นที่ตรงต่อความจริงคลายความสำคัญผิดคลายความยึดมั่นถือมั่นผิดนะโอ้ยทางนี้เป็นทางที่เลิศประเสริฐจังเลยนะเปรียบเสมือนว่าท่านได้ดึงเราออกจากหลุมนรกนะชีวิตเรานี่ดิ้นรนต่อสู้แข่งขันฆ่าฟันห้ำหั่นเห็นไหมชีวิตนี่โอ้มันทุกข์มากเวลามันร้อนมันก็ร้อนจนไหม้ผิวนี่ไหม้ไปเลยผิวไหม้ลอกเลยนะเวลาหนาวก็หนาวไปถึงกระดูกเยื่อในกระดูกหนาวเฉียบเข้าไปนะเวลาหิวก็หิวจนหน้ามืดแทบจะฆ่าคนได้นะเวลาเดินทางอยู่นะไฟของความทุกข์มันแผดเผาอยู่ในจิตใจคาบเขม่ามันก็ปกปิดมันก็ค่อยๆมืดใจก็มืดมนมองไม่เห็นใครไม่มองไม่เห็นบิดามารดามองไม่เห็นเพื่อนร่วมโลกก็สามารถเบียดเบียนกันได้เพื่อให้ตัวเองรอดเห็นไหมสรรพสัตว์ในโลกนี่มืดนะจมอยู่ด้วยเพลิงแห่งความมืดนะไฟแห่งความโลภไฟแห่งความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธไฟแห่งความหลงแผดเผาจิตใจของสรรพสัตว์อยู่เราได้เดินทางมาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้ามันเหมือนกับว่าเราว่ายน้ำอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรที่เรามองไม่เห็นฝั่งเลยนะคือเรามองไปเราไม่เห็นแม้กระทั่งฝั่งมองย้อนกลับด้านหลังเราไม่รู้แม้กระทั่งว่าเรามาจากไหนและเราเหนื่อยจนอยากจะทิ้งร่างกายเราเนี่ยให้จมลงไปใต้ก้นสมุทรนี่เสียในความรู้สึกนั้นน่ะคือมันอยากจะลาโลกไปแล้วอยากจะทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วนะแต่ในชั่วขณะนั้น
เมื่อกำลังสติสมาธิของเรารองรับกับความเห็นที่ตรงต่อความจริงขึ้นมาได้เหมือนมือของเราเนี่ยคว้าได้กับบางสิ่งบางอย่างที่ลอยอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรนะภายในใจนี่มันร้องกึกก้องออกมาเลยนะเรารอดแล้วในมือนี่มันจะไม่ปล่อยเลยนะความหมายของรัตนะอันประเสริฐคือที่พึ่งอันเกษมเนี่ยไม่สงสัยเลยคือไม่รู้จะพึ่งอะไรได้แล้วเหมือนคว้าได้กับแก้วอันประเสริฐที่อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรเราจะรอดไปได้เพราะอาศัยนี้สิ่งนี้เท่านั้นเรารอดแล้วแม้คนทั้งโลกนี้เขาจะไม่รู้ไม่เห็นนะว่าธรรมะนี่เลิศประเสริฐขนาดไหนก็ตามแต่เราจะไม่ปล่อยมือจากรัตนะอันประเสริฐนี้นะพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเห็นไหมธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งเห็นไหมสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งอื่นที่เป็นสรณะของข้าพเจ้ายิ่งกว่านี้ไม่มีรู้ได้เลยว่ามีแค่สิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้นที่จะพาเราพ้นจากสังสารวัฏนี้ไปได้นะน้ำตานี่พังลงอัศจรรย์นะเราไม่เคยรู้เนี่ยในความรู้นั้นมันย้อนกลับมาว่าโอ้ยเรานี่หลงทางมากี่กับกี่กันแล้วนะเราไม่รู้จักทางเลยโอ้ย2,560ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ดำรงรักษาไว้มาถึงพวกเรานี่เราไม่รู้เลยว่าเราจะไปตกนรกขุมไหนนะชีวิตที่เต็มไปด้วยการยื้อแย่งแข่งขันความเห็นผิดนะหลงวนไปอยู่กับการยื้อแย่งแข่งขันทำให้เราหลงทางมานานนะกราบแม้เรามีสติปัญญาเพียงน้อยนิดก็ยังพอรู้พอเห็นขึ้นมาได้เห็นไหมทำไมองค์ที่ท่านมีความเฉลียวฉลาดยิ่งกว่าเราทำไมจะไม่มีก็กราบอย่างสุดหัวใจนะครับว่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ท่านได้รู้จักสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐนี้แล้วรักษาไว้ให้กุลบุตรรุ่นหลังได้รู้จักกราบลงอย่างสุดหัวใจนะน่าอัศจรรย์จริงๆนะธรรมะของพระเจ้าเนี่ยจุดมุ่งหมายคือเป็นไปเพื่อให้เราเนี่ยได้เห็นตรงตามความจริงให้ใจเราเนี่ยพ้นจากความมืดนะพ้นจากความเห็นผิดเห็นตรงต่อความจริงคลายความสำคัญผิดนะแล้วใจเราจะเป็นอิสระจากความหลงนั่นเองนะจุดมุ่งหมายของพุทธศาสนานะแต่ถ้าเราไม่เคยผ่านเรื่องราวนะของความทุกข์นะของความยื้อแย่งแข่งขันฆ่าฟันห้ำหันความบีบคั้นความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธความหลงนะเมื่อเรายังไม่รู้ทางว่าตัวเองหลงทางเราก็จะเมาอยู่คือมันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งเป็นเรื่องปกติอย่างหนึ่งนะให้เวลาหน่อยนะให้เวลาคนหน่อยนะแม้แต่เราเองมันก็ปาเข้าไปแทบจะครึ่งชีวิตแล้วกว่าจะมารู้จากธรรมะของพระพุทธเจ้าคนที่เขายังไม่รู้พวกเราให้เวลาเขาหน่อยก็ได้นะเหมือนกันนั่นแหละเขากับเราไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าขาดกัลยาณมิตรยังไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ยังไม่มีโอกาสได้ศึกษาอย่ารีบร้อนไปเลยนะให้เอาน้ำใจนี่แหละแบ่งปันกันนะด้วยเมตตาโดยการเห็นอกเห็นใจกันนะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเห็นไหมทางนี้ก็จะร่มเย็นนะใจที่เคยยื้อแย่งแข่งขันที่เคยจะยื้อแย่งที่จะเอามาเป็นของเราเมื่อธรรมะเข้าสู่จิตใจแล้วเรียนรู้ที่จะให้คนอื่นนะอยากจะทดแทนอยากจะตอบแทนคุณของบิดามารดาอยากจะช่วยเหลือสังคมอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆกลับเข้าสู่สังคมนะอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลให้คนที่เขาขาดโอกาสเห็นไหมได้มีโอกาสได้รู้จักนะกับสิ่งที่เรียกว่ารัตนะอันประเสริฐ
นะให้มีโอกาสได้เห็นได้ยินได้ฟังได้มีโอกาสได้ศึกษาในแง่ต่างๆนะเกิดเป็นเมตตาธรรมนะเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์เนาะไม่ว่าจะเป็นทานก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นศีลก็ดีนะการไม่เบียดเบียนแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการเจริญจิตภาวนาการแบ่งปันวิธีการเรียนรู้ในการฝึกฝนอบรมจิตภาวนาให้มีกำลังขึ้นมานะเพื่อเขาจะได้มองเห็นหนทางที่จะพาตัวเองพ้นจากทุกข์ได้นะเห็นคนแล้วเห็นตัวเองเห็นคนแล้วเห็นตัวเองเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่รู้จักธรรมะเนี่ยเรามืดมนมากนะเรายื้อแย่งแข่งขันเราฆ่าคนได้อย่างอำมหิตเลยนะใจเรานี่อำมหิตมากเราไม่สนเลยว่าเป็นใครเราสามารถฆ่าคนได้แบบไม่มีความรู้สึกผิดเลยนะในใจเราเป็นอย่างนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมืดแหละมีความอำมหิตอยู่นะมันเป็นอยู่ข้างในนะแต่ด้วยนิสัยนี่แหละเราว่านิสัยของคนที่เป็นโทสะจริตนะเติบโตในบ้านนะพ่อรับราชการเป็นทหารนะเป็นครูฝึกมีระเบียบวินัยนะมีความเคร่งครัดเห็นไหมสอนลูกเป็นลูกทหารต้องอดทนนะทุกอย่างก็เก็บไว้ภายในไม่เคยเปิดเผยเรื่องราวมีอะไรก็เก็บไว้ภายในเก็บไว้ภายในเก็บไว้ภายในนะสิ่งที่เราเก็บไว้มันเป็นอำนาจของโทสะเพราะเราไม่ได้ขี้คายเลยหรือจะเรียกว่าโทสะจริตนะคือเวลาที่มันระเบิดมันจะปะทุออกมารุนแรงมากเหมือนไฟป่ามันจะโหมออกมาแล้วก็เผาไปหมดเลยคือทำลายได้หมดเลยนะขอให้สิ่งที่ขวางทางอยู่ต่อหน้าเนี่ยให้มันพังไปเลยว่าอย่างนั้นไม่สนใจอะไรเลยนะเวลาที่อำนาจของความโกรธไม่ควรล้อเล่นกับอำนาจของความโกรธเลยนี่เรียกว่าโทสะจริตอย่างเราเรียกว่าโทสะจริตนะแต่ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยทำให้ความอำมหิตของเราเนี่ยนะจากฆาตกรโรคจิตเนาะตอนนี้เป็นเหมือนแมวป่วยเป็นแมวป่วยนะหมดพิษสงว่างั้นนะจากฆาตกรเอาหิตนะเปลี่ยนเลยนะตอนนี้มันมีแต่มันสะท้อนตัวเองทั้งนั้นเลยเวลาที่เราเห็นคนเนี่ยมันสะท้อนตัวเองนะเมื่อก่อนเราก็เป็นเช่นนี้เวลาที่เราไปเห็นเมื่อก่อนเราก็เป็นอย่างนี้เมื่อก่อนเราเป็นอย่างนี้นะมันเลยเกิดน้ำใจนะอยากจะแบ่งปันอยากจะเกื้อกูลให้เขาได้เรียนรู้แต่ว่าความสามารถในการเรียนรู้ของคนนั่นน่ะมันสุดวิสัยนะที่ท่านบอกนะดอกบัวนะอุคติตันยูเห็นไหมบัวที่อยู่เหนือน้ำคนที่มีกำลังนิสัยวาสนาบารมีก็มีนะวิปจิตตันยูเห็นไหมคนที่มีกำลังนิสัยวาสนาบารมีระดับกลางๆก็มีนะเนยยะบุคคลคนที่มีกำลังนิสัยวาสนาที่ยังน้อยอยู่เห็นไหมเปรียบเสมือนดอกบัวที่อยู่เหนือน้ำอยู่ปริมที่กำลังจะขึ้นน้ำก็อยู่ระหว่างน้ำเห็นไหมอุคติตันยูเนี่ยคือดอกบัวที่อยู่เหนือน้ำนะเพียงต้องแสงแดดของพระอาทิตย์ก็สามารถเบ่งบานได้เปรียบเสมือนกับคนที่มีกำลังสติสมาธิปัญญาที่เพาะบ่มมาดีแล้วเมื่อได้สดับฟังพระสัทธรรมเทศนาก็เกิดความกระจ่างแจ้งชัดขึ้นมาได้ท่านเหล่านี้มีนิสัยวาสนาที่เพาะบ่มมาดีแล้วเห็นไหมอุคติตันยูวิปจิตตันยูคือดอกบัวที่กำลังจะขึ้นกำลังที่จะโผล่จากน้ำคือคนที่มีกำลังนิสัยวาสนาบารมีระดับกลางๆนะเมื่อต้องแสงแดดของพระอาทิตย์เหมือนได้ยินได้ฟังธรรมะก็น้อมไปไข้ควรพิจารณานำไปปฏิบัติก็เกิดความกระจ่างแจ้งได้
ในวันต่อๆไปนะใครควรไต่ตรองด้วยอุบายอันชอบแห่งใจตนคือคนที่มีกำลังสติสมาธิระดับกลางๆนะส่วนนัยยะบุคคลคือดอกบัวที่อยู่ใต้น้ำแต่มองเห็นแสงแดดของพระอาทิตย์ผ่านสายน้ำลงมาอยู่ลำไรเหมือนกับพวกเราทั้งหลายนี่แหละนะพอได้เห็นแสงแดดของพระอาทิตย์ก็รู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่าเราเห็นอยู่นี่นะธรรมะพระเจ้ามีเห็นลำไรอยู่เปรียบเสมือนกับบุคคลที่มีกำลังสติสมาธิปัญญายังน้อยอยู่เปรียบได้เหมือนกับพวกเราคือเป็นผู้ที่ขนขวายตามโอวาทคำสั่งสอนจะสามารถเบ่งบานได้ในสักวันหนึ่งไหมพวกเราทั้งหลายจะสามารถเบ่งบานได้เพราะเป็นผู้ที่ไม่ท้อถอยเป็นผู้ที่ประกอบความเพียรขนขวายอยู่โดยชอบจะสามารถเบ่งบานได้ในสักวันหนึ่งนะอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าประเภทที่จมอยู่ใต้โคลนตมเขาเรียกว่าปะทะปรมะนะประเภทนี้คือสุดวิสัยแม้ตะวันจะขึ้นเที่ยงจนคล้อยบ่ายแล้วก็ตามก็ไม่เห็นแสงแดดได้เลยก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าไม่สามารถสงเคราะห์ได้ก็มีเห็นไหมขึ้นอยู่กับกำลังของนิสัยวาสนาของคนด้วยนะทำตามหน้าที่นะเรียนรู้ในการทำตามหน้าที่ตัวเองนะแต่ความสามารถในการเรียนรู้ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะแต่เมื่อเรารู้จักเป้าหมายของตัวเองชัดมันก็ทางมันก็จะเปิดชัดขึ้นถ้าเรารู้จักเป้าหมายของตัวเองชัดทางนั้นก็จะปรากฏชัดขึ้นโดยเฉพาะคนที่ผ่านเรื่องราวของเพลิงแห่งทุกข์มาในชีวิตนะการยื้อแย่งแข่งขันการต่อสู้การฆ่าฟันห้ำหั่นนะเมื่อเราเห็นโทษของความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันไม่อยากอยู่นะมันไม่อยากอยู่แล้วให้เราตายจากโลกเสียแล้วให้มาเกิดในธรรมแดนนี้เป็นแดนอันเกษมนะแดนนี้เป็นแดนที่พระพุทธเจ้าท่านรองรับหมดนะใครก็ตามนะที่ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์แค่น้อมใจถึงพระพุทธเจ้าทางนั้นจะปรากฏให้เราเดินออกไปได้นะแม้กระทั่งมหาโจรองคุริมานนะด้วยจิตสำนึกของท่านฆ่าคนมานัดต่อนัดไหมก็ยังสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้นะจะนับภาษาอะไรกับพวกเราเห็นไหมนางปัตตาจารานะคือคนที่สติหลุดฟั่นเฟือนเพราะความพัดภาคจากบุคคลอันเป็นที่รักนะสติหลุดจนเสื้อผ้าหลุดลุ่ยพระพุทธเจ้ายังสามารถสงเคราะห์ให้เป็นพระอรหันต์ได้เห็นไหมถ้าเรามองดูดีๆพวกเราเนี่ยไม่ได้หนักถึงขั้นนั้นไม่ได้หนักถึงขั้นสติหลุดไม่ได้หนักถึงขั้นเป็นโจรปล้นฆ่าฟันห้ำหั่นนะไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าจะมีทรัพย์สมบัติเพราะให้เราเมาหลงติดอยู่ในทรัพย์ในยศในสรรเสริญมันอยู่ในระดับกลางๆที่พอได้เรียนรู้อยู่ในความต่างของสิ่งที่เราเชื่อว่าจะเป็นความสุขในโลกนะสิ่งที่เรามองไว้จุดมุ่งหมายของโลกนะหมายเอาทรัพย์สมบัติอย่างนั้นหรือเราก็มองดูทรัพย์สมบัติใครที่มีทรัพย์สมบัติเขาก็ยังมีความวิตกกังวลเขาก็ยังมีความแก่มีความเจ็บมีความตายมีความพัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักสิ่งเหล่านั้นก็ยังมีความกวนใจมีความทุกข์ที่มันกวนใจเขาอยู่ไม่ว่าจะมีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์อย่างไรก็ตามแม้แต่ความเป็นพระราชานะที่ท่านมีความเพียบพร้อมไพบูลย์ด้วยอำนาจของกามคุณนะแม้แต่ความเป็นพระราชาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ตามนะเมื่อเปรียบเทียบสมบัติที่เรียกว่าเป็นความสุขละเอียดประณีตนี้พระมหาจักรพรรดิเนี่ยเปรียบได้เหมือนกับเด็กเล่นกองทรายเห็นไหม
เมื่อเปรียบกับสมบัติของอริยชนเบื้องต้นมันเป็นอิสระจริงๆมันเบาจริงๆมันปลอดโปร่งจริงๆมันสบายมันไร้เครื่องกังวลนะแต่สิ่งที่พระมหาจักรพรรดิมีแต่เครื่องกังวลเพราะอยู่ในฐานะที่มีคนจ้องแย่งชิงด้วยความสำคัญเนี่ยแค่ทรัพย์เขาก็ยังปล้นกันเลยนับภาษาอะไรกับราชบัลลังก์ที่เขาจ้องที่จะยื้อแย่งทรัพย์สมบัติมหาศาลทั้งอำนาจนะถ้าเรารู้จักความเมาในยศความเมาในทรัพย์เนี่ยคนที่เมาเนี่ยเขาเมาจริงๆนะเมาจนมืดจนไม่รู้เลยแหละนะเวลาหลงมันหลงจริงๆเวลาเมามันเมาจริงๆนะแต่พวกเราอยู่ในฐานะที่มันไม่ได้ถือว่าเราจะเมาได้ขนาดนั้นนะเรายังรู้สึกตัวได้เรายังไม่ถึงขั้นที่บ้าใบ้จนผ้าหลุดลุ่ยเดินล่อนเล่ไปตามเมืองต่างๆเห็นไหมไม่ถึงขั้นที่เราจะเป็นโจรฆ่าคนเพื่อที่จะเอานิ้วมาร้อยเป็นพวงมาลัยเราไม่ได้ถึงขั้นนั้นนี่เห็นไหมถือได้ว่าพวกเราเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะที่พวกเราเนี่ยได้เกิดมาพบคำสอนของพระพุทธเจ้านะเป็นคำสอนที่ในศาสนาอื่นไม่มีที่จะพูดถึงเรื่องการถอนราคะโทสะโมหะนะการปฏิบัติเป็นไปเพื่ออะไรเมื่อเราเห็นนะการปฏิบัติเป็นไปเพื่ออะไรนะถ้าเราจับทางถูกปุ๊บเป็นไปเพื่อทำลายความทุกข์และสิ่งที่เป็นข้าศึกของเรานั้นก็คือใจของเรานะที่อัดแน่นอยู่ด้วยอารมณ์ของความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เรียกว่าอำนาจของกามคุณที่เป็นข้าศึกถ้าเรามีจุดมุ่งหมายในการออกจากทุกข์แล้วสิ่งนี้คือข้าศึกพวกเราควรเรียนรู้สิ่งนี้นะทำยังไงเราจะพ้นจากอำนาจของกามนี้ไปได้ทำไมมันถึงมีอิทธิพลกับเรามากทำไมมันถึงบีบคั้นจิตใจเรามากเลยให้เราเรียนรู้ในการออกจากอำนาจของกามนี้เห็นไหมผ่อนอาหารนะเจริญสติเจริญอานาปานสติไม่หลงวนไปในวงโคจรของมันมีรอบโคจรของมันอยู่นะก็ต่อเมื่อใจเรามีกำลังของความตั้งมั่นขึ้นมาแล้วมันถึงไม่วกวนกลับไปถ้าใจเราไม่มีความตั้งมั่นปุ๊บเราไม่สามารถทนเห็นมันดับต่อหน้าต่อตาได้นะยังไงซะใจเรามันก็จะวนไปเรื่องกามของผู้ที่ขนขวายในการศึกษาและปฏิบัติธรรมอำนาจของกามเนี่ยมันทำให้คนฟุ้งซ่านนะมืดมนบีบคั้นฟุ้งซ่านร่างกายนี่สั่นเนื้อนี่กระตุกหัวใจนี่เต้นรัวตุบฟุ้งซ่านไม่สามารถความสามารถในการตัดสินใจเนี่ยติดลบเพราะปกติมันก็หนักอยู่แล้วถูกผิดอยู่แล้วพออำนาจของการคุมไปอีกปุ๊บติดลบไปเลยนะลืมตัวเองไปเลยทอดทิ้งความเป็นตัวเองไปเลยนะที่เราทุกข์อยู่ก็เพราะการเวียนว่ายตายเกิดชีวิตของเรายังทุกข์ไม่พออีกหรือเห็นไหมเพราะความหลงติดอยู่ในกามนี่เองมันจูงเราอยู่มันเลี้ยงเราอยู่นะถ้าเราไม่รู้จักว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นโทษเป็นภัยเราก็จะไม่รู้จักตัวจริงของความบีบคั้นนะก็คือกามนี่เองความยินดีพอใจความหลงติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสบีบคั้นจิตใจเราออกไม่ได้ใจมันจะวกวนอยู่นะแต่ถ้าเราได้เรียนรู้ในการฝึกเจริญอานาปานสติเมื่อใจเราเริ่มมีกำลังของความตั้งมั่นการเจริญอานาปานสติไม่ใช่ว่าเราจะไปเห็นความพิสดารเห็นเทวดานะเห็นนรกสวรรค์อันนั้นเป็นเรื่องรองแต่เรื่องหลักคือเห็นความเสื่อมสลายลงไปเรื่องหลักคือเราต้องเห็นสิ่งนี้ก่อนนะเราต้องทนเรียกว่าความตั้งมั่นถึงจะมีกำลังขึ้นมานะ
เมื่อเราเห็นความบีบคั้นนะของกามตัณหาให้เราทนอดทนฝืนอยู่กับลมหายใจ จนเราเห็นด้วยตัวเองชัดในใจว่ามันดับลงไปได้นี่นะใจเราเริ่มมีกำลังของความตั้งมั่นแล้วมันจะเริ่มต่อยถูกตัวแล้วทีนี้นะมันจะเริ่มสังเกตเห็นว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันย่อมดับมันจะมีตัวเฝ้าสังเกตดูความตั้งมั่นอยู่ภายในของมันนะเราเริ่มจับตัวฆ่าศึกได้แล้วตัวนี้คือสปายคือสายลับนะมันมีสายลับนะอยู่ภายในใจเรานะแล้วเราก็ให้ความร่วมมือกับมันด้วยนะเราให้ความร่วมมือกับมันด้วยนะกิเลสก็ต่อเมื่อเราเห็นว่ามันเป็นโทษขึ้นมานั่นแหละเห็นว่าอารมณ์กามตัณหาเป็นโทษแล้วเราก็จะเกิดกระบวนการเรียนรู้ทำยังไงเราจะออกจากมันเพราะเราเวียนเกิดอยู่กับอำนาจของกามที่มันบีบคั้นเรานี่เองนะการฝึกอานาปานสติทำให้ใจเรามีกำลังของความตั้งมั่นขึ้นมาจับหลักเบื้องต้นไม่ต้องเอาอะไรเยอะให้มีหลักอยู่ที่ลมแล้วก็ทนอยู่กับลมให้ได้นะมันเหมือนวัวที่เคยมีอิสระมันเคยไปเที่ยวเล่นตามภาษามันไปกินหญ้าตรงนั้นไปกินข้าวชาวบ้านแตงกวาถั่วไปกินเขาก็เอาไฟช็อตบ้างเอาหนังสติ๊กยิงเอาปืนยิงบ้างบางตัวเขาก็แล่เอาเนื้อบ้างเพราะไม่รู้จักโทษใจของเราก็เหมือนกันมันจะไปตามความมืดด้วยอำนาจของตัณหาใช่ไหมอยากได้อะไรก็ขโมยเลยนะเมื่อไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นของมีเจ้าของเขาจับได้ก็ตัดมือรู้ไหมว่าพวกเราที่เวียนอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยกว่าเราจะมารู้จักธรรมะเนี่ยที่เราได้รับโทษนะจากการประพฤติผิดในการขโมยของคือการถือเอาสิ่งของมาได้เนี่ยเลือดที่เราถูกตัดมือเนี่ยมีมากมายยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรนี่เสียอีกนะการที่เราขโมยของสำคัญจนถึงกับตัดคอเห็นไหมแม้แต่วัวเองเขาก็ตัดคอเราเกิดเป็นวัวไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเขาตัดเอาไปทำเนื้อเห็นไหมเกิดเป็นคนไม่รู้จักศีลธรรมประพฤติตัวเป็นโจรเขาก็ตัดมือตัดเท้านะเลือดที่เราหลั่งลินไปจากการที่เราไม่รู้จักศีลธรรมเนี่ยเลือดนั้นน่ะมีมากมายยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรนี่สินองเจิงทั่วพื้นปฐพีซากศพของเราเนี่ยกองเห็นภูเขานี่ไหมภูเขานี่ยังเล็กไปนะซากศพของเราที่เวียนอยู่ในสังสารวัฏที่เราไม่รู้เนี่ยมีมากมายยิ่งกว่าภูเขานี่อีกนี่เรามองดูแค่นี้มันก็กระเทือนใจแล้วนะเห็นแค่ตัวเองตายแค่ศพเดียวนี่ก็พอแรงแล้วนะเห็นแค่สัตว์ฆ่ากันตายเนี่ยก็กระเทือนใจแล้วนะแต่เราวนเวียนเห็นอยู่ชีวิตของเรานี่มันยังทุกข์ไม่พออีกหรือเห็นไหมในสังสารวัฏอันยาวนานนี้ด้วยความมืดที่หาทางออกจากทุกข์ไม่ได้นะพวกเรายังทุกข์ไม่พอกันอีกหรือนะแต่เมื่อเราเห็นโทษเห็นค่าศึกปุ๊บนั่นแหละเราจับเงื่อนถูกแล้วนะความบีบคั้นของอำนาจของกามตัณหามันบีบคั้นอยู่ในจิตใจเรานะเรียนรู้ในการออกจากความบีบคั้นในใจนั้นนะเรียนรู้ในการออกจากอำนาจของตัณหาเรียนรู้การออกจากความสำคัญผิดความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธที่บีบคั้นให้เราฆ่าฟันห้ำหั่นกันมานะเรียนรู้ในการออกจากความเห็นผิดนะด้วยสัมมาทิฏฐิการเปิดใจในการศึกษานะเปิดใจในการศึกษาถ้าเราฟังด้วยใจเป็นกลางมันก็ยังพอเห็นอะไรขึ้นมาอยู่บ้างนะถ้าเรามีกำลังสติสมาธิปัญญาอยู่เราก็ยังพอได้เรียนรู้อยู่บ้างนะชีวิตของพวกเราเนี่ยมันค่อยๆลดน้อยถอยลงเหมือนเทียนที่จุดขึ้นแล้วรอแต่วันจะดับลงเท่านั้น
นะไม่รู้จะรออะไรอีกละชีวิตเรานะสำหรับคนที่เห็นโทษในสังสารวัฏนี้ อย่าได้เป็นผู้ประมาทเลยนะจงรีบขนขวายประกอบความเพียรเจริญกำลังสติให้มีกำลังขึ้นมาในการเรียนรู้ เพื่อที่จะยอมรับตามความจริงให้ได้ด้วยวิปัสสนาเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะวันนี้ก็เอาเท่านี้แล้วกันนะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน